สวัสดีครับเพื่อนๆมากันอีกแล้วนะครับวันนี้กับการรีวิวโมเดลรถบรรทุกนะครับที่อยู่ตรงหน้าคือเป็นรถสาธิตในการเทรนนะครับการสอนการทำงานของคนขับรถบรรทุกนะครับบริษัทเดิมครับบริษัท Viltech Asia นะครับมีโจทย์มาให้ผมว่าอยากได้รถบรรทุกจำลองนะครับคันใหญ่โดยที่ตู้เนี่ยให้เป็นอะคริลิกใสนะครับเป็นตู้ใสเพื่อที่ว่าเวลาสอนพนักงานใหม่ในการปฏิบัติในการทำงานนะครับจะได้ให้เขาเห็นภาพชัดเจนว่าจะต้องเอาของขึ้นยังไงเอาของลงยังไงนะครับพื้นที่บรรจุเป็นอย่างไรขั้นตอนการทำงานต่างๆนะครับเป็นอย่างไรซึ่งเนี่ยครับเป็นไอเดียนะครับที่ดีมากเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปสอนที่หน้างานจริงนะครับซึ่งต้องเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะครับก็ถ้าผู้ประกอบการท่านไหนนะครับดูแล้วชอบนะครับอยากได้ก็สามารถบอกผมได้เลยนะครับอันนี้ตู้เป็นตู้ทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมขนาดสเกลประมาณ1:15นะครับตัวตู้เปิดได้นะครับมีประตูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเปิดได้ครับเปิดเข้าออกได้ตัวรถเป็นพลาสติกนะครับมีความคงทนแข็งแรงนะครับผมสวยงามครับสีนี่ก็พ่นนะครับเป็นสีพ่นตัวรถเป็นพลาสติกสีพ่นเคลือบเลกเกอร์อย่างดีนะครับสีไม่ลอกแน่นอนนะครับติดสติกเกอร์โลโก้ของบริษัทนะครับบริษัท Viltech Asia จำกัดนะครับเป็นบริษัทขนส่งตู้เป็นอะคริลิกใสนะครับทนทานนะครับเปิดเข้าเปิดออกได้นะบานพับติดน้ำยาเชื่อมอย่างดีเลยนะครับแข็งแรงครับก็ช่วงนี้มีเวลาเยอะนะครับผมหยุดงานบ่อยก็จะได้ทำคลิปมากขึ้นนะครับได้มานั่งรีวิวคลิปให้เพื่อนๆดูมากขึ้นนะครับผมเป็นไงกันบ้างครับอาจจะไม่ได้สวยสมจริงนะครับเพราะว่าเราเน้นใช้งานนะครับเน้นเพื่อการสอนนะครับการสาธิตเอาไปใช้จริงนะครับในห้องเรียนของคนขับรถบรรทุกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่รายละเอียดเยอะมากเพราะว่าถ้าเราใส่รายละเอียดเยอะมากโอกาสที่มันจะเสียพังมีสูงนะครับเพราะว่าการใช้งานกับการเพื่อความสมจริงเพื่อความสวยงามมันจะแตกต่างกันนะครับผมงานใช้งานมันจะต้องมันจะต้องทนแล้วก็ต้องทนมือนะครับเดี๋ยวผมลองวัดขนาดให้ดูกันดีกว่านะครับผมว่าความยาวความกว้างเท่าไหร่นะครับเฉพาะตัวตู้นี่ประมาณ42เซนนะครับความยาวของตู้นะครับเกินนะครับไม่น่าไม่ใช่นะประมาณ65เซนติเมตรนะครับความยาวความกว้างนี่ก็28เซนติเมตรนะครับผมความสูงนะครับความสูงจากพื้นอยู่ที่43นะครับ42เกือบ43เซนติเมตรนะครับใหญ่สะใจแน่นอนนะครับนี่เทียบกับมือผมนะคือดูในคลิปอาจจะเล็กนะครับแต่ว่าของจริงผมบอกได้เลยว่าใหญ่แล้วก็หนักมากครับน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับขนาดเป็นพลาสติกนะครับแต่ด้วยความที่เป็นพลาสติกแข็งนะครับมันจะมีความหนาโดยเฉพาะตัวอะคริลิกนะครับดูความหนานะครับประมาณ3มิลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัดด้วยระบบเลเซอร์นะครับมันงานจะเนียนกริบเลยนะครับเพราะผมเน้นงานคุณภาพนะครับหม่อมโมเดลเราพยายามทำให้ออกมาดีที่สุดนะครับตู้อาจจะมีฝุ่นติดบ้างนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวกะว่าไป
ไปส่งให้ลูกค้าแล้วค่อยทำความสะอาดทีเดียวนะครับนี่ไฟท้ายครับไฟเลี้ยวนะครับสมจริงนะครับแต่ว่าเปิดไม่ได้นะครับแค่ติดโชว์เฉยนะครับก็บริษัทนี้นะครับ Viewtech Asia สั่งผมหลายคันอยู่นะครับก็ยังเหลืออีก3คันนะครับตามโครงการแล้วยังเหลือรถพ่วงนะครับเทรลเลอร์อีก2แล้วก็รถ600อีก1คันนะครับที่วางอยู่ข้างๆโน้นก็เป็นรถพ่วงลากลูกนะครับที่เพิ่งเสร็จไปก่อนหน้าครับอันนี้ก็เพิ่งจะเสร็จเดี๋ยวอีก3คันกำลังตามมาครับก็ถ้ามีอะไรอัปเดตมีเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ